จากคำถามที่หนูบอกว่าหนูจะมีเพลงใช่ไหมถ้างั้นตอนแรกเดี๋ยวครูจะเอาเพลงเข้ามาก่อนอย่างเช่นเพลงนี้เราก็ Open ไฟล์ตรงนี้เพลงเข้ามาแล้วเราก็เอาไปวางที่แท็กของ Music ใช่ไหมคะเราก็เอาไปวางเรามีเพลงแล้วสมมติไฟล์ที่เป็นเสียงพูดใช่ไหมครูสมมติเอาเสียงนี้เป็นเสียงพูดครูก็จะเอามาวางไว้ที่แท็กของวิดีโอแท็กไม่ใช่ voice tag ก็เอามาวางสมมติว่าจะพูดตอนนี้วิธีการจะทำให้เพลงมันเบาในช่วงที่เสียงพูดอันดับแรกให้หนูเอาเคเซอร์ตัวนี้เอามาวางไว้ตรงนี้วางปุ๊บเพื่อที่เราจะแบ่งเสียงของเพลงตัดออกเป็น2ท่อน3ท่อนเพื่อที่จะไปปรับเสียงมันอีกทีนึงเอาใหม่นะครูก่อนหนูไม่เข้าใจคลิกที่ตรงไฟล์เสียงเพลงของเราก่อนแล้วก็เอาเคเซอร์มาไว้ตรงก่อนจะเริ่มเสียงพูดสมมติว่า ES16 เนี่ยเป็นเสียงพูดเอาเมาส์ไปคลิกอย่างนี้เคเซอร์อยู่อย่างนี้แล้วให้ใช้กรรไกรตัวเนี้ยตัดคลิก1ครั้งปุ๊บเห็นไหมคะจะสังเกตไหมมันจะมีเพลง2อันแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูฟังเพลงดูก่อนโอเคจะสังเกตว่ามันจะเป็น1 2อันนี้ใช่ไหมเราก็เอาทำเหมือนเดิมเอาเคเซอร์ตัวเนี้ยมาวางไว้ท้ายของเสียงสมมติว่าอีกข้างบนเป็นเสียงบรรยายเอามาวางปุ๊บแล้วอย่าลืมคลิกให้เป็นสีเหลืองล้อมรอบเพลงเพราะว่าถ้าเราไม่คลิกมันจะไปตัดอย่างอื่นด้วยถ้าเราไปตัดเนี้ยมันจะไปตัดอย่างอื่นด้วยเราก็ตัดอีก1ครั้งปุ๊บมันจะกลายเป็น3ท่อนเพลงเราจะกลายเป็น3ท่อนเมื่อได้อย่างนี้แล้วต่อไปเราจะให้เสียงเพลงตรงนี้มันเบาเพื่อจะให้มีเสียงพูดให้เปิดตรงออปชันขึ้นมานี่เราก็จะมาลดเสียงหนูอยากให้มันเบาขนาดไหนหรือไม่ได้ยินเสียงเลยก็แล้วแต่ยกตัวอย่างเช่นสัก50ลดไปครึ่งนึงเราลองเล่นดูทีนี้สมมติยังไม่เห็นความแตกต่างเสียงมันยังดังประมาณเท่ากันก็ทำเหมือนเดิมถ้าไม่เจอออปชันพาเนลสมมุตินี่ปกติมันจะอยู่ตรงนี้อันดับแรกถ้าหนูเอาไปคลิกอย่างนี้มันจะเป็นอยู่อย่างนี้หรือจะดับเบิลคลิกขึ้นมามันจะขึ้นหน้าต่างออปชันพาเนลให้แก้ไขตรงเนี้ยหนูก็ลดอีกเหลือสัก20ลองเล่นดูใหม่มันเบาพอหรือยังโอเคประมาณนี้นะคะ